आज जो आप हज़रात यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, आपको यहाँ वेलकम, खुश आमदीद। आज यहाँ बैठने का मकसद ये था कि जो दावत इस्लामी है इसको कुछ इंट्रोड्यूस करवाया जाए, आपको कुछ तारुफ़ करवाया जाए। พี่น้องที่รักครับวันนี้พี่น้องที่รักอุตส่าห์เสียสละมาถึงตรงนี้ครับเราดีใจมากเลยแล้วก็ขอบคุณถึงพี่น้องทุกท่านตัวอิหม่ามทุกท่านแล้วก็พี่น้องทุกท่านให้ขอบคุณอย่างสูงเลยว่าอุตส่าห์เสียเวลาเสียสละมาจากไกลด้วยแล้วก็มาเยี่ยมถึงพี่น้องที่มาจากต่างประเทศพี่น้องที่เขาเรียกต่างประเทศดาวะเตอิสลามีบ้านเราเรียกมัดนีพี่น้องที่รัก उनको शुक्रिया भी अदा แล้ว करें। ก็ท่านตัวอามิรซาบอกว่าท่านขอบคุณด้วยใจशुक्रिया เป็นขอบคุณที่ใจครับพี่น้องที่รักทุกท่านต้องเข้าใจด้วย जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ซะซายขายใครๆว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ดีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รับพี่น้องที่รักผมไป दावत इस्लामी इसकी बुनियाद 1981 में पाकिस्तान के शहर कराची में रखी गई और इसका मकसद ये था कि ऐसे उलमा तैयार करके, यानी उनको पहले तालीम दी जाए, दरस निज़ामी आलिम कोर्स करवाया जाए, उनको तैयार करके फिर उनको पाकिस्तान में और दुनिया के मुख्तलिफ़ कोनों में दीन की खिदमत के लिए भेजा जाए। พี่น้องที่รักครับดาวะเตอิสลามีนี่ครับปีนั่งเท้าแปดนึ่งครับขึ้นมาบนประเทศกราชีครับแล้วก็ความนโยบายของท่านคิดแบบนี้เลยครับให้มันเรียนคอร์สคล้ายๆว่าเรียนให้สูงที่สุดเป็นคอร์สอาลิมาเป็นสูงเลยครับนะครับแล้วก็จบแล้วจบเสร็จแล้วต้องพิสูจน์เสร็จแล้วต้องให้ออกไปต่างประเทศออกไปต่างประเทศเพื่ออะไรเพื่อว่าเอาความจริงเอาไปให้ถึงในพี่น้องมุสลิมครับ इस मकसद के लिए दावत इस्लामी के जामियात बनाए गए जहाँ आलिम कोर्स करवाया जाता है। พี่น้องที่รักเพื่อนี่ครับในโลกนี้ครับตอนนี้เปิดเป็นจามิยัตครับจามิยัตนี่อะไรคือเป็นโซนอาลิมาคอร์สการเรียนจบให้อาลิมจบเลยครับตั้งแต่1 ถึง 100เลยครับพี่น้องที่รัก ये जामियात जो इस वक्त हैं पाकिस्तान में भी हैं, इंडिया में भी हैं, नेपाल में, यूके यानी बरतानिया में, तंजानिया में, साउथ अफ्रीका में और जो यहाँ ब्रिटिश में है, यूके में, वहाँ इंग्लिश में दरस निज़ामी करवाया जाता है, इंग्लिश ज़बान में। พี่น้องที่รักมีจามิยัตอิสลามียะมีตรงนี้หลายๆประเทศครับประเทศปากีสถานประเทศอินเดียประเทศอังกฤษประเทศแอฟริกาเซาท์แอฟริกาตันซาเนียนะครับพี่น้องที่รักครับประเทศอินเดียครับแล้วก็ยังเปิดอีกหลายๆประเทศด้วยครับแล้วก็ให้ดรสนิซามีแต่ว่าประเทศยูเคนี่ต้องสอนในภาษาอังกฤษเลยเพราะว่าเด็กอังกฤษตรงนั้นเลยครับสอนภาษาอื่นไม่ได้ครับเพราะว่าต้องลำบากสักนิดฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจด้วย जैसे जैसे यहाँ से उलमा फारिग हो रहे हैं, फिर इनको दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों में भेज कर दीन की खिदमत के लिए, तबलीग के लिए, साथ ही वहाँ नए इंस्टीट्यूशन, नए इदारे खोलने के लिए सफ़र करवाया जा रहा है। พี่น้องที่รักครับว่าอุลมาสำเร็จแล้วอุลมาเรียนจบแล้วต้องส่งไปต่างประเทศเลยครับส่งไปต่างประเทศแล้วก็ให้จามิยะตุลอิสลามียะเพิ่มขึ้นเพราะว่าเขาสำเร็จแล้วความรู้เขามันมี100%แล้วพี่น้องที่รักฉะนั้นสำนักงานเขาเปิดอีกโตกันด้วยครับพี่น้องที่รัก इस वक्त तक जो दावत इस्लामी के तहत जामियात दुनिया भर में वो तकरीबन 200 हैं। उसमें इस्लामी भाइयों के लिए यानी मेल्स के लिए अलग और फीमेल्स के लिए अलग। พี่น้องที่รักครับในโลกนี้ตอนนี้จามิยะตุลอิสลามียะสอนอาลิมาคอร์สมีอยู่200แห่งครับทั้งหมดรวมยอดแต่ว่าในนั้นเพื่อผู้ชายกับเพื่อผู้หญิงครับเพื่อผู้หญิงต่างหากผู้ชายต่างหากครับพี่น้องที่รัก अब वक्त की जो बदल रहा है और नई से नई इजादात हो रही हैं, नए से नए मामलात सामने आ रहे हैं, तो अब इसमें मज़ीद जिद्दत लाने के लिए जामियात के साथ स्कूलिंग सिस्टम भी शुरू कर दिया गया, जिसमें साइंस, कंप्यूटर साइंसेस, मैथमेटिक्स, स्टैटिस्टिक्स, फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, बायो, ज़ूलॉजी, ये जो सब्जेक्ट्स हैं ये भी साथ पढ़ाए जा रहे हैं स्कूलिंग सिस्टम में। मैट्रिक से लेके प्री प्राइमरी से लेके मैट्रिक यानी एसएससी और उससे आगे बीए और मास्टर तक का ये एक प्लान है। พี่น้องที่รักครับโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงเยอะครับตอนนี้การความขยายการเรียนไม่ใช่เพียงแต่อาลิมาอย่างเดียวครับตอนนี้มีงานเพิ่มเติมอีกแล้วครับดุนยาก็ต้องมีร่วมด้วยครับในนั้นตั้งแต่ป .1 ถึงสุด
มาสเตอร์คอร์สขอโทษมาด้วยมาสเตอร์คอร์สแมตริกจักซุ่ง BS SSB แล้วก็หลังจากนั้นเป็นดีกรีถึงสุดท้ายมาสเตอร์คอร์สอันนั้นก็ปัจจุบันนี้มีแล้วว่าโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงมุสลิมต้องให้เก่งมุสลิมต้องอยู่ด้วยศาสนาด้วยดุนยาสองอย่างต้องให้เก่งด้วยครับพี่น้องที่รัก ये जो जामियात हैं जिनमें आलिम कोर्स करवाया जाता है ये अलग हैं और ये स्कूलिंग सिस्टम नया शुरू किया गया जिसमें साथ साथ आलिम कोर्स हिफ्ज़ कुरान नाजरा किरात ये भी पढ़ाया जाता है और साथ साथ ये बायो फिज़िक्स और ये जो मज़ामीन हैं कंप्यूटर साइंसेस वगैरह ये भी पढ़ाए जा रहे हैं พี่น้องที่รักครับปัจจุบันนี้ครับเปิดขึ้นมาโรงเรียนแล้วครับเปิดขึ้นมาโรงเรียนเพื่ออะไรครับในนั้นฮะฟิซกุรอานคอร์สอาลิมาความรู้ต่างๆของศาสนาแล้วก็หลังจากนั้นต้องสอนดุนยาด้วยครับพี่น้องที่รักดุนยาแสดงว่าอันนี้ครับที่เป็นคอร์สต่างๆเราที่เรียนอะไรเราชอบเป็นหมอเราชอบเป็นนายช่างเราเป็นวิศวะอะไรต่างๆมีทุกอย่างในนั้นเลยพี่น้องที่รักสอนพร้อมด้วยครับ इसके साथ साथ चूँकि मुसलमानों में इल्म दीन से दूरी है तो मुताला का ज़ौक़ पैदा करने के लिए दावत इस्लामी का अपना इदारा है इशाअती प्रिंट जो करता है उसका नाम है मकतबतुल मदीना พี่น้องที่รักครับตอนนี้เราคิดดูครับพ่อแม่สนใจแต่อย่างเดียวเราต้องไปเรียนเช้าลูกยกขึ้นแล้วตีเป็ดลูกยกขึ้นรีบแต่งตัวไปเรียนหนังสืออย่างเดียวแต่ว่าไม่เคยพูดเลยว่าไปเรียนที่ปโนไม่พูดเลยไปเรียนหนังสือที่อาลิมาไปฮาฟิซกุรอานกอรีไม่มีเลยครับไม่มีเพราะว่าบ้านเราก็มันเรื่องนี้จุดอ่อนมากเลยครับพี่น้องที่รักเช่นนั้นครับพี่น้องที่รักที่มักตับของดาวะเตอิสลามีเขามี printing press ของเขาส่วนตัวเลยครับแบบสมบูรณ์แบบมาตรฐานทันสมัยเขาก็ออกหนังสือออกจากตรงนั้นเลยครับสมบูรณ์แบบไม่ใช่ว่าแบบครึ่งเล็กๆไม่ใช่วันนึงเป็นล้านเล่มออกจากตรงนั้นเลยครับแล้วก็กระจายทั่วโลกเลยพี่น้องที่รัก इसमें मकतबतुल मदीना के तहत उलमा की एक मजलिस है जो हमारे अकाबिर उलमा जैसे इमाम आज़म अबू हनीफ़ा इमाम नुअमान बिन साबित इमाम शाफ़िई इमाम अहमद बिन हम्बल इमाम मालिक इमाम जलालुद्दीन सुजूती शाफ़िई मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाहि तआला अलैहिम इनकी जो किताबें हैं पुरानी अरबी ज़बान में तो उसकी तस्हील यानी उसको आसान करके उसके हाशिए के साथ उर्दू में इंग्लिश में दीगर ज़बानों में ये मकतबतुल मदीना के तहत उलमा की एक मजलिस है जिसका नाम है मदीनतुल इल्मिया इसमें तकरीबन 200 उलमा हैं वो इन किताबों को आसान करके ट्रांसलेट करके वो मकतबतुल मदीना को देते हैं और मकतबतुल मदीना उनको शाया करता है अब तक जो मकतबतुल मदीना ने इस तरह की किताबें शाया की हैं उनकी तादाद 1000 से ज़्यादा है พี่น้องที่รักของผมครับว่ามักตะบุลมะดีนานี่เป็นสำนักใหญ่เลยครับในนั้นมีอยู่200อุลามะครับนางอยู่สแตนบายอยู่ครับในนั้นหะดีษบุคารีหะดีษอิหม่ามซอฟีหะดีษอิหม่ามฮัมบลีหะดีษอิหม่ามมาลิกีอิหม่ามมุลลากอรีที่ต่างๆที่หะดีษที่ซอเลห์ที่ภาษาอาหรับนี่แปลเป็นภาษาต่างๆครับอันนั้นใครทำได้ครับต้องอาลิมทำได้อาลิมมีอยู่200คนครับแต่สแตนบายในมักตับของเขาแล้วก็หลายภาษาตัวนี้ปัจจุบันนี้หลายภาษาออกมาเป็นหนังสือต่างๆครับแล้วก็ทั้งหมดนี่1,000 เล่มตัวนี้พิมพ์ไปแล้วครับในโลกกำลังกระจายไปแล้วครับพี่น้องที่รักไม่ใช่ว่าเขียนเองนะของเล่มเก่าเป็นอาซานเป็นสะดวกภาษาอาหรับเรียกว่าอาซานขึ้นสะดวกขึ้นเด็กมันอ่านภาษาอาหรับอย่างเดียวมันไม่มีความรู้เช่นนั้นต้องหลายภาษาตัวนี้แปลเป็นหลายภาษาออกมาแล้วครับพี่น้องที่รักแล้วก็เข้ารับรองด้วยครับพี่น้องที่รักภาษาที่เขารับรองด้วยครับพี่น้องที่รัก फिर एक मजलिस अलग से है इसी के तहत मकतबे के तहत क्योंकि जो किताब अरबी में है वो गैर अरब नहीं पढ़ सकते उर्दू में है तो उर्दू जानने वाले पढ़ सकते हैं बाकी नहीं पढ़ सकते वो इन किताबों को फिर ट्रांसलेट करती है लोगों की मुख्तलिफ़ ज़बानों में जैसे थाई में भी कुछ रसायल जो हैं वो ट्रांसलेट हो चुके हैं इस तरह मलाय ज़बान में यूँ ही फ़्रेंच में स्पेनिश में पुर्तगीज़ में गुजराती में हिंदी में इसी तरह नेपाली ज़बान में नॉर्वेजियन जो ज़बान है उसमें फिर जो लैटिन अमेरिकन ज़बानें हैं उन ज़बानों में इंग्लिश में तो इनको ट्रांसलेट किया जाता है 36 ज़बानों में मकतबतुल मदीना से ये किताबें शाया हो रही हैं พี่น้องที่รักของผมต้องเอาย้อนกลับมาว่าตอนนี้ทั้งหมด36ภาษาครับ
หนังสือพิมพ์มาแล้วครับในนั้นค่อยๆภาษาไทยก็ออกมาแล้วครับไม่กี่เล่มแล้วก็ตัวนี้พยายามอยู่ครับทั้งหมดนะครับน่าจะให้ออกมาภาษาไทยด้วยในนั้นภาษาไทยภาษามาเลย์ภาษาเนปาลภาษาแบบอินโดนีเซียภาษาแอฟริกาละตินอเมริกานะครับพี่น้องที่รักกุจราตีฮินดีนะครับพี่น้องที่รักอย่างหลายภาษาครับพี่น้องที่รักตอนนี้หนังสือออกมาแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์ดวงดีเราไม่เคยได้ดีแบบนี้เลยครับพี่น้องที่รักแต่ว่ามักตะเบดาวะเตอิสลามีนี่เขาพยายามอยู่แล้วก็เขาสนใจอยู่ว่าลูกหลานในดุนยานี้ให้แข็งขึ้นให้ความรู้ทั้งจะดีดุนยาและอาคิเราะห์ทั้งได้ทรงอย่างได้ความรู้ด้วยครับพี่น้องที่รัก